เพิ่งสอบผ่าน NCLEX มาตอนเดือนวันที่1กุมภาค่ะก็คือเป็นประมาณเกือบ2เดือนแล้วนะคะก็คือยังเป็นข้อสอบเจนเก่าอยู่ได้ eligible ตั้งแต่เดือนพฤศจิกค่ะแล้วก็มีเวลาเตรียมตัวค่อนข้างที่จะน้อยก็เลยพยายามเร่งอ่านหนังสือเนาะจริงๆว่าจะไปสอบตั้งแต่ธันวาก็คือบิวเขาได้ eligible ก่อนจะไปสอบพร้อมเพื่อนแต่เดือนเดียวแล้วก็ทำงานด้วยคิดว่าไม่น่าทันค่ะก็เลยทำงานไปก่อนแล้วก็มามีเวลาเตรียมตัวจริงๆก็ประมาณเดือนครึ่งพยายามถามประสบการณ์จากเพื่อนก่อนนะคะว่าเตรียมตัวอะไรยังไงบ้างก็คือค่อยๆตามรอยเขาแล้วก็ material ที่ใช้ตอนที่อ่านหนังสือก็คือจะมีเป็น Archer กับ UWorld นะคะแต่ว่าจะเป็นสายประหยัดค่ะก็เลือก material ที่ราคาถูกหน่อยก็คือเป็น Archer ค่ะแล้วก็ UWorld ก็ค่อนข้างแพงเราก็เลยพยายามขอไฟล์จากเพื่อนๆเอานะคะเป็นการเซฟค่าใช้จ่ายเราหรือใครมีงบประมาณเยอะก็ UWorld ก็ดีค่ะก็จะเป็นเนื้อหาที่ค่อนข้างที่จะเยอะแล้วก็แน่นกว่า Archer นิดนึงแต่ Archer จะได้เปรียบในเรื่องของความเหมือนจริงของข้อสอบนะคะ Archer ก็คือจะแนะนำแล้วก็เขาจะมีโหมดข้อสอบเป็นโหมด CAT ก็คือคล้ายๆกับ NCLEX ของจริงเลยเวลาไปสอบของ Archer ก็ค่อนข้างที่จะเหมือนเกือบ100%นะคะประมาณให้ 80-90% เลยก็ว่าได้แล้วก็ strategy ในการอ่านหนังสือสอบนะคะที่ใช้ก็คือจะมีการรีวิวโทปิกก่อนในการที่จะไปสอบเพราะว่าเราจะต้องรู้ก่อนว่าขอบเขตของเนื้อหาของเรามีเรื่องอะไรบ้างแล้วก็มากน้อยแค่ไหนเราจะได้นำมาสเก็ตดูอะค่ะแล้วก็ทำเป็นเขาเรียกว่า study plan นะคะว่าเราจะ manage time ยังไงของเราแผนไว้เดือนครึ่งเนาะเนื้อหาเยอะมากถ้าใครเคยเห็นหนังสือของลินดาค่ะเล่มส้มอะเนาะมันหนามากนะประมาณ 2,800 กว่าหน้าเท่าที่ดูจะมีการแบ่งอะค่ะว่าวีคนี้เราจะอ่านให้จบกี่เรื่องแล้วก็ในแต่ละเรื่องอ่านเสร็จต้องทำข้อสอบถ้าอ่านทั้งหมดแล้วมาทำข้อสอบทีเดียวมันจะค่อนข้างที่จะเทนชันเกินไปอะค่ะก็คิดว่ารีวิวเป็นเรื่องอะค่ะแล้วก็ทำข้อสอบตบท้ายมันจะทำให้เราเข้าใจเนื้อหาได้มากกว่าแล้วก็พยายาม manage time ให้ดีอะค่ะคือมันจะมีแบบนี้ค่ะพอเราไม่มีการทำ study plan เราจะเป็นการอ่านแบบเรื่อยๆเฉยๆบางคน5 เดือน6 เดือนนานเกินไปมันทำให้เราแบบไขว้เขวได้ง่ายแบบอาจจะขี้เกียจอาจจะไม่มีสมาธิแต่สำหรับหนูอะค่ะมันเดือนครึ่งเนาะทุกอย่างมันต้องใช้วินัยค่อนข้างเยอะถึงในวันแบบเสาร์อาทิตย์อย่างเงี้ยเราไม่มีงานหรือแบบเหนื่อยมากๆอย่างเงี้ยอย่างน้อยขอให้ได้ฟังอะค่ะเปิด YouTube ของช่องซาร่าหรือ Simple Nerd ก็ได้ให้มันเข้าหูนิดนึงเนาะมันก็จะเป็นการที่แบบซึมซับเข้าไปโดยอัตโนมัติแล้วก็ทำให้เราอะแบบกลับไปดูเนื้อหาค่ะว่าที่ผ่านมาเราควรจะเสริมตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่ามันมีหลายวิชาเนาะก็อย่างเช่นถ้าเราถนัดวิชาแบบสูอะไรเงี้ยอาจจะอ่านก่อนวิชายากๆค่ะที่มันต้องใช้เวลานานอย่างเงี้ยเราก็ค่อยไปให้ความสำคัญแล้วก็ทำข้อสอบในเรื่องที่เราอ่อนอันไหนที่ได้แล้วก็คือปล่อยผ่านไปก่อนเพราะว่าเวลาในการที่เราจะกลับมารีวิวมันจะใช้เวลาน้อยแต่พวกยาจิตเวชอะไรเงี้ยที่แบบมันใช้เวลานานแล้วก็อาจจะต้องดูคลิปเยอะนิดนึงทำข้อสอบเยอะนิดนึงเนี่ยค่ะแต่ก่อนจะไปสอบเราต้องกลับมารีวิวทุกเรื่องให้แน่นนะคะเพราะว่าในการสอบค่ะเราจะไม่รู้เลยว่าเราจะจบที่กี่ชั่วโมงเนาะของหนูโดนไป4 ชั่วโมงครึ่งค่ะ145 ข้อโดนซาต้าไป45ประมาณนั้นเป็นการต่อสู้ที่ค่อนข้างหนักหน่วงนะคะฉะนั้นต้องเตรียมตัวเองให้พร้อมเนาะบางคนเขาก็จะโฟกัสว่าผ่านมากี่ข้อ75 120อะไรเงี้ยคืออยากให้ทิ้งไปเลยเพราะว่าเป้าหมายก็คือแค่พาสอะค่ะแล้วทุกคนมีข้อสอบเป็นของตัวเองเนาะเราจะไม่รู้ว่าบางคนแบบ75 ข้อชั่วโมงครึ่งเสร็จ
ก็แล้วแต่บางคนเขาอ่านหนังสือมานานนะคะก็ไม่แปลกถ้าเขาแบบอาจจะเป๊ะกว่าเราหรืออะไรเงี้ยอยากจะให้แข่งกับตัวเองมากกว่าไปแข่งกับคนอื่นแต่ละคนข้อสอบจะมีข้อสอบเป็นของเราเองอะค่ะขนาดเพื่อนที่ไปสอบด้วยกันอะเนื้อหาไม่เหมือนกันนะคะก็คือให้โฟกัสที่ตัวเองเนาะแล้วก็ให้เตรียมพร้อมกับการสอบก็คือเอาใส่สมองให้เยอะๆหมายความว่าเนื้อหาค่ะในช่วงเวลาที่เรามีเวลาอ่านอะเก็บข้อมูลให้ได้มากที่สุดอันนั้นเป็นโบนัสของเรานะคะก่อนที่เราจะเข้าไปสอบเนี่ยแล้วก็ตอนทำข้อสอบนอกจากความรู้ที่เตรียมไปแล้วอยากจะให้มีสมาธิอะค่ะแล้วก็มีสติเนาะเพราะว่าพอทำข้อสอบไปอะค่ะมันจะมีความกดดันในห้องสอบแล้วก็ อันนี้ต้องพักออกมาเบรกทำไป2 ชั่วโมงแรกอะค่ะก็คือยกมือขอพักออกมาทำสมาธิก่อนเพราะว่าพอเราเริ่มล้นนะคะข้อสอบมันยากขึ้นเรื่อยๆค่ะโดนซาต้าติดประมาณ5 ข้ออย่างเงี้ยทุกคนคงเคยดูเนาะว่าซาต้ามันเป็นข้อสอบหลายตัวเลือกฉะนั้นถ้าคุณตอบผิดแล้วมันเปลี่ยนมาเป็นข้อสอบ1 ตัวเลือกปุ๊บสมองมันจะเริ่มคิดแล้วว่าฉันตอบผิดหรือเปล่าอะเฮ้ยเราจะผ่านไหมอะไรเงี้ยก็คือค่อยๆใจเย็นๆนะคะก่อนที่จะคลิกเมาส์อะค่ะให้ดูดีๆเนาะดูแล้วดูอีกใช้เวลาให้มันเยอะๆเลยก็ได้เพราะว่าเขาไม่ได้มาเร่งเราก็คือบางคนอะรีบก็คือเริ่มสติแตกละคลิกแต่ทุกการคลิกอะมันคือข้อสอบนะคะมันคือคะแนนของเราเพราะว่าถ้าข้อนี้เราตอบถูกปุ๊บโบนัสของเขาเรียกว่า performance เราอะมันจะพุ่งขึ้นเนาะฉะนั้นก็ให้โฟกัสทุกข้อใช้เวลาให้คุ้มค่ะในการทำข้อสอบแล้วก็ ของหนูไปสอบที่ไต้หวันเนาะก็มีรีวิวเขียนไปในเพจแล้วเข้าไปดูได้นะคะถ้าเกิดว่าใช่เพราะไต้หวันมันเป็นประเทศที่ค่าใช้จ่ายไม่สูงค่ะพอๆกับไทยของหนูไป3 วันหมดไปประมาณแค่18,000เองอะประมาณนี้ไม่กินไม่เที่ยวนะคะเพราะไม่มีอารมณ์ ไม่มีอารมณ์เที่ยวรวมหมดเลยค่ะรวมทั้งค่าที่พักค่าอะไรคือบางคนเขาอาจจะมีแพลนไปวัดไปอะไรหนูไม่ไปสักที่ค่ะก็คือกะจะมาสอบให้ผ่านใช่สอบอย่างเดียวแล้วก็อยู่แค่โรงแรมสอบเสร็จปุ๊บก็กลับมาที่พักก็ดูซีรีส์เพราะว่าเครียดจากการแบบเตรียมตัวสอบมาค่อนข้างที่จะเยอะคือทิ้งทั้งหมดเลยแต่ว่าไต้หวันอะเขาตรวจข้อสอบไวหรือว่ายังไงก็ไม่รู้คือพี่แพรบอกว่าเขาจะส่งอีเมลมาใช่ไหมคะบางคนก็ประมาณ24 ชั่วโมงแต่ของหนู30 นาทีส่งมาแล้วอะค่ะหมายความว่าคุณทำทริคได้แล้วนะถ้าเขามีอีเมลตอบกลับมาหมายความว่าคุณกลับไปทำทริคสามารถดูผล officially เป็นผลที่ไม่เป็นทางการอะที่เข้าไปดูใช่ทำทริคให้ก็ตอนนั้นคือดูแล้วแบบเฮ้ยมันผ่านแล้วก็พี่แพรช่วยดูหน่อยอันนี้มันผ่านไหมพี่แพรบอกว่าน้องเบสเตรียมไว้เลยผ่านอะไรอย่างนี้หนูก็แบบโอ้ยโล่งเลยค่ะมันเป็นเหมือนกับปลดล็อกทุกอย่างค่ะที่เราแบบตั้งใจมาอย่างนี้เนาะตอนนี้ของหนูเป็นขั้นตอนของส่งฟอร์ม I140 ค่ะก็ตอนนี้ก็เตรียมตัวสอบ IELTS อยู่นะคะแล้วก็แผนจะไปสอบสิ้นเดือนนี้ตอนนี้ก็กำลังอ่านหนังสือพอผ่าน NCLEX มาแล้วก็มาเตรียมตัวสอบ IELTS ต่อประมาณนี้ค่ะแต่ว่าหนูเป็นพยาบาลไตเทียมเนาะก็จะได้เปรียบกว่าคนอื่นนิดนึงคือออกงานมาอ่านหนังสืออะค่ะแล้วก็จะทำเป็นพาร์ทไทม์เอาเดือนหนึ่งหนูก็ทำแค่แบบ10 วันอะไรเงี้ยแล้วก็เอาเวลาไปอ่านหนังสือประมาณนี้ค่ะหลังจากสอบผ่าน NCLEX เสร็จแล้วค่ะก็ติดต่อไปยังพี่แพรวแล้วก็พี่แพรวก็แนะนำเอเจนซี่มาก็เลยแบบเขาก็ส่งข้อมูลว่าสัญญาอะไรเป็นยังไงค่ะก็เลยแบบสนใจก็เลยแบบติดต่อเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลังจากนั้นก็รอประมาณสัก2 อาทิตย์อะค่ะเอเจนซี่ก็หลังจากที่แบบส่งเอกสารเซ็นสัญญาอะไรเรียบร้อยแล้วอะค่ะก็เขาก็จะมีให้กรอกว่าเราอยากจะไปอยู่รัฐไหนเลือกมา5 อันดับอะไรประมาณนี้ค่ะตอนนั้นเลือกไปนิวยอร์กนิวเจอร์ซีย์
LA อะไรประมาณเนี้ยจำไม่ได้แล้วแต่ว่าได้ job offer มาที่นิวเจอร์ซีย์ค่ะแบ็กกราวด์ของวิวก็คือวิวทำฉุกเฉินมาประมาณ4 ปีแล้ววิวก็มาเป็นพยาบาลไต2 ปีแต่ทีนี้ในเรซูเม่ที่ส่งเข้าไปก็คือบอกไปว่าทำ ER แล้วก็ทำไตเทียมแต่ปัจจุบันทำไตเทียมอยู่แต่ว่า job ที่เขาออฟเฟอร์มาค่ะก็จะเป็นของฉุกเฉินก็เลยโอเคก็ได้เพราะว่ายังไงก็อยากไปทำฉุกเฉินที่นู่นอยู่แล้วก็เลยแบบตอบรับไปแล้วทีนี้ก็มีโรงพยาบาลที่เขามาอยากสัมภาษณ์เราอะค่ะชื่อว่าเบโชก็อยู่ที่นิวเจอร์ซีย์เนี่ยแหละค่ะแต่ว่าเหมือนโรงพยาบาลเนี้ยมันจะออกแนวแบบเป็นถ้าเปรียบเทียบที่ไทยคือแบบเป็นโรงพยาบาลกรุงเทพอะค่ะเขาจะมีหลายสาขาในแบบมีกรุงเทพหัวหินกรุงเทพพัทยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะตามจังหวัดโรงพยาบาลนี้ก็เหมือนแบบมีในหลายมีในหลายที่ในรัฐนิวเจอร์ซีย์แล้วก็มีรัฐอื่นด้วยค่ะแล้วพอวันสัมภาษณ์มาถึงอะค่ะเขาก็จะส่งลิงก์มาให้เราเนาะแล้วก็ทางเอเจนซี่ก็ดีเหมือนกันเขาก็จะมีแบบคำถามให้เราเตรียมตัวว่าเราต้องตอบคำถามอะไรประมาณไหนอย่างเงี้ยค่ะแต่พอไปสัมภาษณ์จริงๆอะค่ะก็คือเขาจะมีเหมือนเขาจะเป็นหัวหน้าของแต่ละโรงพยาบาลนะคะแต่ว่าเป็นหัวหน้าฉุกเฉินนะคะมาสัมภาษณ์เราอะค่ะก็ประมาณ 8-9 คนสัมภาษณ์ผ่าน Microsoft ทีมถ้าจำไม่ผิดใช่ประมาณ 8-9 คนเขาตอนแรกไม่ได้เตรียมใจไว้เลยว่าแบบว่าจะเยอะขนาดนี้ค่ะเขาจะแบบเข้ามาแล้วคนที่เข้ามาก็จะแบบเป็นฝรั่งเป็นอะไรหมดเลยแล้วก็จะมีน่าจะเป็นตัวแทนของเอเจนซี่เราที่เขาแบบคอยโคให้ว่าเดี๋ยวจะมีคนเข้ามานะแล้วก็แนะนำตัวให้เราแต่เราก็ต้องแนะนำตัวอีกทีหนึ่งซึ่งคำถามที่เจอค่ะก็ไม่มีที่เอเจนซี่เตรียมให้เราเลยคือ ก็เลยงงเหมือนกันเพราะว่าถ้าเราเบื้องหลังก็คือตัวเองก็อยู่โรงพยาบาลอยู่ที่ไทยก็ผ่านการสัมภาษณ์โรงพยาบาลบำรุงราษฎร์กรุงเทพอะไรบิวอยู่กรุงเทพหัวหินนะคะตอนอยู่ ER อยู่มา4 ปีที่เคยเจอสัมภาษณ์ที่ไทยก็จะแบบอีก5 ปีมองอนาคตตัวเองว่ายังไงแบบคล้ายๆคำถามนางงามอะค่ะแต่พอแบบไปสัมภาษณ์ที่เขาถามมาเลยว่าเคสที่หนักที่สุดเคสเด็กคืออะไรเล่ามาตั้งแต่ต้นจนจบmanage ยังไงให้ยาอะไร admit ยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เขาฟังนะคะเขาไม่ใช่ว่าแบบมีเคสเด็กเคสจิตเวชเคสผู้ใหญ่เคสเชสเพนเคสทอม่าที่เจอหนักที่สุดคืออะไรบอกมาอะไรประมาณนี้ค่ะเคยเล่าเรื่องจิตเวชไปเรื่องฉีดแวเลียมเขาก็บอกแล้วบริหารยายังไงก็เหมือนแบบเขาฟังเราทุกคำอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แล้วก็มีอีกอันหนึ่งที่น่าสนใจคือเขาบอกมาเลยว่าก่อนไปทำงานเตรียมตัวยังไงเอาตั้งแต่ตื่นนอนกินข้าวก่อนไปทำงานระหว่างทำงานแล้วก็หลังทำงานทำตัวยังไงเตรียมตัวยังไงอะค่ะก็เลยแบบก็แปลกดีว่าไม่เคยเจออย่างเงี้ยค่ะแล้วก็หลังสัมภาษณ์เสร็จก็ประมาณ3 ชั่วโมงเขาก็จะส่งอีเมลมาว่าโอเคฉันเป็นคนเกณฑ์ได้ประมาณ2 ออฟเฟอร์มาจากประมาณสัก8 โรงพยาบาลในสาขาเขาอะค่ะค่ะสวัสดีค่ะชื่อปุ๊กกี้นะคะก็คือหลังจากหลังจากสอบเอ็นคลิกเสร็จนะคะก็คือเริ่มเตรียมตัวเพื่อที่จะสอบ IELTS อะค่ะเริ่มแรกก็คือเหมือนก็คือไปหาอ่านก่อนว่า IELTS อะมันต้องทำอะไรบ้างต้องสอบอะไรบ้างมันมีกี่พาร์ทก็พออ่านเสร็จอะค่ะก็คือเริ่มเตรียมตัวก็คือเริ่มอ่านเองก่อนนะคะเริ่มฝึกทำข้อสอบเองพอทำข้อสอบไปสักชุด2 ชุดนะคะก็คือจะสามารถจับจุดอ่อนตัวเองได้อะค่ะว่าแบบเราอ่อนอะไรก็คือตอนนั้นรู้สึกว่าตัวเองรู้สึกอ่อนแกมมาเพราะว่าเหมือนเราไม่ได้เรียนมานานอะค่ะก็คือจบมาประมาณ4 ปีแล้วก็ห่างหายจากแกมมาไปนานก็เลยไปหาซื้อคอร์สอะค่ะเรียนแกรมมาก็ไปเป็นตามเพจ Facebook อะค่ะก็หลังจากซื้อเสร็จเราก็คือพยายามเรียนก็คือตั้งเป้าหมายไว้เลยว่าแบบวันนี้เราต้องเรียนจบกี่บทอะไรเงี้ยภายใน1 อาทิตย์เราต้องเรียนจบให้หมดก็หลังจากเรียนจบเสร็จอะค่ะก็คือพยายามตะลุยทำข้อสอบอะค่ะแล้วก็แต่ละวันก็คือพยายามท่องโวแคปไปด้วยแล้วก็ฝึกพูดด้วยอะค่ะอย่างน้อยก็วันละ30 นาทีอะไรเงี้ยพอเราลองฝึกพูดเองเงี้ยก็จะรู้สึกแบบเหมือนเราพูดไม่คล่องอะไรเงี้ยก็เลยไปหาคอร์ส private เรียนด้วยอะค่ะ
ก็เรียน10ชั่วโมงพอเรียนเสร็จก็คือกลับมาฝึกต่อเองด้วยพาร์ท listening นะคะก็คืออันเนี้ยก็คือเราต้องแบบมีสติกับตัวเองเลยเพราะว่ามันเป็นพาร์ทที่ต้องแบบเราห้ามหลุดเลยคือเขาจะให้เราฟังเป็นเสียงคนพูดอะค่ะบทสนทนาต่างๆอะไรเงี้ยเราก็คือต้องฟังแล้วก็ต้องคอยตอบคำถามก็คือถ้าหลุดก็คือหลุดหมดเลยก็คือแนะนำว่าถ้าเราสอบไปอะค่ะก็คือพยายามว่าถ้าเราหลุดข้อเดิมไปแล้วอะข้อต่อไปเราก็คือตั้งสมาธิทำใหม่ไปเลยเพราะว่าถ้าเราหลุดไปแล้วอะเราไปพะวงกับข้อเก่าเราก็คือจะหลุดไปเลยแล้วก็พาร์ท reading ก็คืออันนี้ก็ยอมรับว่ายากเหมือนกันก็อันนี้มันต้องอาศัยการอ่านนะคะแล้วก็อาศัย vocab ด้วยแล้วก็พาร์ท writing นี่ก็คือส่วนตัวก็คือฝึกแค่ให้รู้อะค่ะว่ากราฟแต่ละแบบมันต้องเขียนยังไงแล้วก็คือฝึกแรกๆก็ฝึกประมาณสักอาทิตย์หนึ่งแล้วก็หลังจากนั้นก็คือทิ้งไปเลยอะค่ะแล้วก็มาฝึกอีกทีตอนใกล้จะสอบไปเลยประมาณ 1-2 วันก่อนสอบอะค่ะแล้วก็ส่วนพาร์ท 2นี่ writing พาร์ท 2มันก็จะรู้สึกว่าจะง่ายกว่าพาร์ทแรกหน่อยนึงเพราะว่าเหมือนเราเขียนตามความคิดเราได้เลยอะค่ะก็คือต้องจัดระบบความคิดเราดีๆแล้วก็ส่วน speaking นี่ก็รู้สึกว่ายากสุด เพราะว่าเขาเหมือนเขาขอว่าเราต้องได้แบนด์ 7เท่านั้นนะคะก็คือต่ำกว่านี้ไม่ได้เลยก็ตอนแรกก็คือเหมือนเราหลังจากเราฝึก10ชั่วโมงอะค่ะคอร์ส private เสร็จแล้วก็คือพยายามไปหาแบบวิธีว่าเราอยากหาคู่สนทนาด้วยอะไรเงี้ยก็เลยไปหาตามเพจ Facebook ออนไลน์อะค่ะมันจะมีกลุ่มอยู่เป็น IELTS Group อะค่ะหา speaking partner ก็ส่วนใหญ่เขาจะเป็นแบบนักศึกษาชาวอินเดียอะไรเงี้ยค่ะก็คือได้ติดต่อกับคนหนึ่งมาแต่ว่าเหมือนด้วยที่เวลาด้วยอะค่ะเพราะว่าส่วนตัวก็คือทำงานประจำอยู่แล้วก็เหมือนขึ้นเวรก็ค่อนข้างหนักเหมือนกันเพราะว่าบางทีก็ต้องควงเวรอะไรเงี้ยเวลาก็จะไม่ตรงกับเขาก็เลยฝึกเองดีกว่าอะไรเงี้ยค่ะตามคลิป YouTube อะไรพวกเนี้ยมันจะมีพวกแบบเป็น mock test อะไรเงี้ยค่ะแล้วก็เหมือนลองเปิดคำถามที่เขาเป็น mock test ฟังดูแล้วเราก็สต็อปเอาไว้แล้วเราก็เหมือนลองพูดตอบคำตอบกับตัวเองดูว่าคำตอบเราเป็นยังไงแล้วเราก็เปิดฟังดูว่าคนที่เขาสอบในคลิปอะค่ะเขาพูดยังไงอะไรเงี้ยก็พยายามฝึกทุกวันอย่างน้อยวันละ30 นาทีก็ได้อะค่ะแล้วเราก็จะแบบสามารถพูดเป็นขึ้นเรื่อยๆอะไรเงี้ยแล้วก็ส่วน vocab อันนี้ก็คือเราก็ท่องตามบทอะค่ะไปซื้อหนังสือมาเล่มนึงแล้วก็ท่องตามบททุกวันอย่างน้อยวันละสัก10 คำก็ได้อะค่ะเก็บสะสมไปเรื่อยๆแล้วก็พอถึงใกล้ๆวันสอบอย่างเงี้ยค่ะ1 วันก่อนสอบอะไรเงี้ยก็คือพยายามทำสมองให้แบบปลอดโปร่งอะไรเงี้ยพอถึงวันสอบก็คือตั้งสติเอาไว้ดีๆอะค่ะพอหลังจากสอบเสร็จก็คือรู้สึกว่าส่วนตัวก็คิดว่าน่าจะไม่ผ่านแน่ๆอะไรเงี้ยก็ทำใจแล้วค่ะว่าอาจจะต้องสอบใหม่อีกรอบก็แต่พอผลออกก็คือผ่าน